สวัสดีครับผมตรวจผลหวยหน่วย VIP และสรุปผลหวยหน่วยประจำงวดวันที่ 5 สิงหาคมก่อนอื่นนั้นกระผมขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและท่านนั้นจะได้ไม่พลาดผลหวยฮานอยประจำวันทุกวันกับรวมสาระชาแนลนะครับ